สวัสดีครับคุณอยู่กับ JT Studio นะครับก่อนอื่นก็คงต้องขออภัยนะครับที่ห่างหายการอัพคลิปไปนานเลยเนื่องจากทางผมเองก็ติดงานหลายๆอย่างด้วยหลังจากนี้ก็จะพยายามอัพคลิปให้สม่ำเสมอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคบน Final Cut Pro นั่นเองคิดว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินในคลิปเวลาเขาเซ็นเซอร์อาจจะเป็นเซ็นเซอร์คำหยาบหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรให้มันดูตลกๆอาจจะต้องไป import คลิปเสียงอะไรมาทับเสียงนั้นๆแต่ว่าจริงๆบน Final Cut Pro เนี่ยมีเทคนิคในการทำเสียงบีฟนะครับหรือว่าเสียงอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราเซ็นเซอร์คลิปเสียงต่างๆได้โดยตัว Final Cut มันเองเทคนิคค่อนข้างง่ายนะครับผมก็ได้ทำการ import คลิปนี้นะครับมาให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราต้องการที่จะเลือกช่วงในการทำเซ็นเซอร์อย่างเช่นผมอาจจะเซ็นเซอร์เสียงกรี๊ดตรงนี้นะครับก็ทำการตัดคลิปปกติเลยโดยใช้ตัวเบลดนะครับช็อตคัทก็คือตัว B นั่นเองก็ตัดช่วงที่เราต้องการจะเซ็นเซอร์นะครับก็คือช่วงเสียงตรงนี้เมื่อผมเลือกช่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลือกไปที่คลิปตรงที่เราตัดออกมาแล้วก็ไปที่ Effect Browser นะครับทางขวาตรงนี้นะครับ Effect Browser นะครับกดมาปุ๊บมันก็จะมี Video and Audio Effect ก็เลือกไปที่ Audio ก็ได้นะครับไปที่ All เลยก็ได้ที่ Audio Effect ก็จะมีการใส่เอฟเฟกต์ให้กับเสียงต่างๆค่อนข้างเยอะแต่ว่าเสียงที่เป็นเสียงเซนเซอร์หรือว่าเสียงที่เราต้องการจะใช้เนี่ยลงมาด้านล่างเลยจะอยู่ตรงนี้นะครับชื่อว่า Test Oscillator ตัวนี้วิธีการใช้งานก็เหมือนกับการใส่เอฟเฟกต์ภาพทั่วไปเลยนะครับก็คือลากคลิกค้างนะครับแล้วก็ลากมาวางตรงที่คลิปที่เราต้องการทำเสียงเซนเซอร์นั่นเองโอเคเพราะนั้นเวลาเราเล่นก็จะเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นว่าง่ายมากเลยถ้าเราต้องการจะปิดนะครับก็เลือกไปที่คลิปที่เราเปิดเอฟเฟกต์ตัวนี้ไว้แล้วก็เลือกไปตรงแท็บ Volume นะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เราใส่ไว้อยู่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถเลือกตรงนี้ปิดทิ้งได้นั่นเองเมื่อเราเลือกปิดไปปุ๊บก็จะกลายเป็นเสียงกรี๊ดเหมือนเดิมแค่นี้เองนะครับก็จะเห็นว่าไม่ยากเลยนะครับเราสามารถที่จะทำเสียงเซนเซอร์ผ่านตัวโปรแกรม Final Cut ได้โดยไม่ต้องเอาคลิปเสียงอื่นมาใส่หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ที่สำคัญนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ